เย็นนี้กินไรดีที่อาเอ็นยาร์ดวันนี้เราจะพาไปที่ร้าน PK มาล่าได้ข่าวว่าอร่อยเด็ดเผ็ดชาใครสายแซ่บบอกเลยว่าห้ามพลาดจ้ะ10 บาททุกไม้มีให้เลือกเยอะมากจุกๆไปเลยค่ะแต่เมนูที่แวะมาแล้วห้ามพลาดก็ต้องเป็นเนื้อโคขุนค่ะเขาหมักถึงเครื่องกลิ่นหอมไม่เหนียวด้วยทาด้วยน้ำซอสสูตรพิเศษจากทางร้านบอกเลยว่าถ้าได้ลองแล้วต้องว้าวยิ่งตอนย่างนะกลิ่นนี่หอมมาแต่ไกลเลยโรยด้วยผงหม่าล่าเพิ่มความเผ็ดแซ่บไม่ไหว อยากกินหม่าล่าก็มาที่ร้าน PK มาล่าล็อบบี้62โซนมาร์เก็ตตลาดไอเอ็นยาร์ดได้เลย